มบทใหม่ของ3 รูปด้วยกันกับก็ส่วนบริเวณหน้าห้องน้ำแล้วภาพละ160 บาทให้คุณแม่อธิษฐานด้วยคุณแม่อธิษฐานด้วยวัดขานี่มีท่านอะไรที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรค4 โรคมีก้าน5 โรคเอดส์6 ท่านที่กำลังป่วยโควิด4 ลงทะเบียน5 พบแพทย์6 ตรวจพี่นพแล้วพี่แหมวเป็นไงมั่งอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวไม่ตอน100 วันพันปีไม่เป็นสมัยอู่ทองทำบุญตามจุดท่านใดที่ความเมตตาหล่นไว้ก็ดีแต่เข้า3 ถึง 5 กิโลนะครับที่บอกเงินเข้าไปนะเข้าไปนะรีบเลยเข้าแถวนะครับเข้าแถวมี303ทุกท่านเลยที่จะได้ร่วมบุญกัน
ไหว้องค์หลวงพ่อโตแล้ววันนี้ตั้งใจ ปล่อยได้ก็ปล่อยไปเลยเป็นมากเป็นน้อยเอาให้เป็น อะไรล่ะนั่นไงในโรงพยาบาลก็มีอะไรก็สั่งไปกินก่อนเดี๋ยวสิแล้วก็ไม่บอกเด็กมันล่ะใครบอกลูกเมื่อคืนยังกันนั่นเลยแล้วราคาตายถ้าขนาดเนี้ยแรงดีเขาหยิบได้เราไม่ต้องไป คุณเจ้าอุปสมบทใหม่ วันนี้3 รูปด้วยกันเลย
มีพระพุทธมีพระธรรมแล้วก็มีพระสงฆ์3 รูปด้วยกันนะครับต้องตกนะครับเป็นบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับได้ทำบุญตักบาตรกับพระคุณเจ้าอุปสมบทใหม่เช้านี้นะครับบริจาคโลหิตเรียนเชิญที่บริเวณหน้าห้องน้ำห้องสุขาให้มาเยอะเหลือเกินไม่ถึง10 นาทีนะหมดเลย300 กระสอบกฐินตรงนี้นะครับกองละ100 บาทเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญที่บริเวณด้านศาลาป่าแผนกวัตถุมงคลรอต้อนรับที่อยู่จะนำหลวงพ่อโตให้หนึ่งถือเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับเอารองเท้าคืนในนามของเทพเจ้าไข่สิงห์เจ้าแห่งโชคลาภกันเดินออกมาตรงนี้จะถวายสังฆทานนี้สังฆทานที่เปิดตั้งแต่เวลาก่อน8 นาฬิกาด้วยซ้ำไปในวันนี้สังฆทาน